ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับนิสสันดูตอนนี้ฮะไม่ว่าคุณจะดูข่าวอีโคคาร์คันไหนอ่านข่าวอีโคคาร์คันไหนก็มีแต่คนพูดถึงนิสสันอเมร่าแล้วผมก็ได้สรุปมาให้แล้วนะครับสำหรับจุดแข็งและจุดอ่อนของนิสสันอเมร่าถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถพอสแล้วอ่านได้เลยครับสำหรับเรื่องราคาถ้าคุณกำลังเปรียบเทียบกับ Honda City ใหม่อยู่ Almera ตัวท็อปเนี่ยนอกจากจะถูกกว่า 100,000 บาทแล้วยังให้อะไรมากกว่าอีกด้วยและเมื่อพูดถึงเรื่องราคาถ้าคุณอยากขอโปรโมชั่นรถใหม่หรือว่าซื้อรถดีลเลอร์โปรแรงพร้อมขายเนี่ยให้เข้ามาที่ www.carnet.co.th หรือคลิกลิงก์ด้านขวาบนก็ได้นิสสันเป็นแบรนด์ที่เหมือนจะพีคในช่วงปี 2007 ปี 2008 นิสสันได้ปลดปล่อย GT-R ออกมากวาดแชมป์บนโพเดียมรถแข่งจนแบรนด์เยอรมันต้องอับอายกันเป็นแถวเลยครับและมันก็ได้ฉายาว่าซุปเปอร์คาร์คิลเลอร์ด้วยในปี 2009 นิสสันออกเจ้า 370 รถสปอร์ตดิบๆสูตรดั้งเดิม 2 ที่นั่งขับ 2 ล้อหลังและเครื่อง V6 แรงๆอยู่ด้านหน้าและช่วง 11 ปีที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นกับนิสสันผมว่าไม่ต้องไปสนใจครับเพราะว่าเขาได้กลับมาแล้วเปลี่ยนทุกสิ่งที่เคยเชื่อก็คือสโลแกนของนิสสันอเมร่าคันนี้ครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยครับเพราะผมเคยคิดว่ารถนิสสันเนี่ยเขาดูน่าเบื่อมากๆแต่ก็แค่นั้นแหละครับเพราะว่านิสสันอเมร่าเจนนี้ดูมีศาสตร์และมีศิลป์ขึ้นเยอะแต่ผมว่าคางหน้าของเขาเนี่ยดูยื่นไปหน่อยดูคล้ายๆกับเด็กอ้วนแล้วทำไมมันถึงดูมีศิลปะมากขึ้นผมว่าส่วนหนึ่งมาจากการที่เขาเลิกเดินโครเมียมเรียราดด้านหน้าเนี่ยคุณได้ไฟ LED มีเส้น Daylight แถมยังให้ไฟตัดหมอกมาด้วยครับส่วนลิ้นหน้าลายคาร์บอนเนี่ยเป็นชุดแต่งเสริมนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นมุมที่ผมชอบมากๆเลยครับเพราะว่าเราได้ไฟ LED ในด้านหลังกรอบไฟหลังเนี่ยก็เป็นขอบสีดำแล้วด้วยดูสวยขึ้นมากๆด้านล่างเนี่ยเราก็มีดิฟฟิวเซอร์ให้นะครับและปลายท่อโครเมียมก็เป็นออปชั่นเสริมเหมือนกันสปอยเลอร์เป็นออปชั่นเสริมเหมือนกันตรงนี้สามารถเลือกสีได้เลยสุดท้ายแล้วคิ้วข้างก็เป็นออปชั่นเสริมเหมือนกันครับถ้าอยากรู้กันจริงๆว่ารถไซส์นี้มันกว้างไหมผมจะลองยัดคนเข้าไปให้ได้มากที่สุดดูครับ4 คนอึดอัดไหมปิดประตูไม่ได้ครับอึดอัดมากแล้ว3 คนล่ะจะอึดอัดบ้างเปล่าอึดอัดครับทีนี้เนี่ยเราเหลือ2 คนแล้วนะอย่างนี้นั่งได้และพอเหลือคนเดียวแล้วก็ไม่แย่นะครับพื้นที่เข่าเนี่ยผมก็ยังเหลือบ้างครับนิดหน่อยพื้นที่ศีรษะผมสูง178 เซนติเมตรก็ยังเหลือเฟือเลยครับและสำหรับด้านหลังเนี่ยผมดีใจมากๆที่ได้ USB มาชาร์จไฟด้วยแถมข้างประตูเนี่ยก็ยังมีช่องให้ใส่ของอีกต่างหากแต่จะมีกระเป๋าหลังให้เฉพาะฝั่งเบาะคนนั่งนะครับส่วนพื้นที่สัมภาระเนี่ยคันนี้ดูเหมือนจะไม่เล็กตามขนาดตัวรถนะครับและผมจะสาธิตให้ดูโดยการเอาขวดน้ำพวกนี้ออกมาครับและทั้งหมดที่ผมเก็บไปได้เนี่ยก็คือน้ำ750 มิลเป็น30แพ็คนะครับแพ็คละ12 ขวดเก็บได้ทั้งหมด360 ขวดแถมปลากระป๋องให้อีก2แพ็คครับหลังจากการทดสอบทางวิทยาศาสตร์ของพื้นที่ด้านหลังและพื้นที่สัมภาระแล้วเนี่ยเราไปดูพื้นที่ด้านหน้ากันบ้างดีกว่าครับและถ้าจะให้ว่ากันตามตรงเลยนะครับไฮไลท์ที่จะย้อมใจคนไทยในอเมร่าคันนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าจอ2อันนี้ที่อยู่ด้านหน้าผมนะครับเป็นแบบดิจิตอลทั้ง Driver Cockpit และ Entertainment ตัว Driver Cockpit เนี่ยคือกราฟิกเขาดีมากจอเนี่ยก็คมชัดและฟอนต์เนี่ยก็อ่านง่ายเหมือนกันนะฮะและระบบ Entertainment ตรงนี้เนี่ยครับก็มีขนาด8 นิ้วซึ่งเป็นทัชสกรีนที่ให้อภัยได้เพราะตำแหน่งเขาถูกต้องครับคุณไม่ต้องเอื้อมทีนี้เนี่ยการตอบสนองเนี่ยก็ไวตามนิ้วมือเหมือน iPhone รุ่นใหม่ๆและเมื่อพูดถึง iPhone เนี่ยตัวนี้ก็ยังรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay เพียงเสียบ USB ด้านล่างนี่เองครับและถ้าผมต้องให้คะแนนระบบจอภายใน Almera คันนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่าเป็นระบบที่ดีมากๆดีทัดเทียบกับเซกเมนต์สูงๆในแบรนด์อื่นๆเลยฮะและตัวจอเนี่ยก็ฉลาดรู้นะครับเพราะว่ามันรู้ด้วยว่าตอนไหนตอนกลางวันตอนไหนตอนกลางคืน
แต่มันไม่ต้องใช้เซ็นเซอร์อะไรยิ่งใหญ่เลยครับแค่เปิดไฟหน้ารถเนี่ยจอก็เข้าโหมดกลางคืนให้แต่คุณต้องระวังเรื่องความสว่างหน่อยเพราะว่าถ้าคุณไม่ปรับแสงตอนกลางคืนเนี่ยจะแสบตามากๆครับส่วนเรื่องงานประกอบของนิสสันเนี่ยก็ถือว่าไม่เลวนะครับเราก็ลองโยกตรงกลางกันแล้วเนี่ยก็ประกอบดีมากๆส่วนที่จะเป็นหนังเนี่ยเราก็จะมีตรงนี้ครับพวงมาลัยแล้วก็ที่พักแขนครับผมแต่ถ้าว่ากันแฟร์ๆเนี่ยนิสสันอเมร่ารุ่นท็อปถูกกว่า Honda City ลองท็อป 20,000 กลางๆด้วยราคาที่ถูกกว่าบางอย่างในนี้ก็ถูกกว่าเช่นกันครับเพราะว่าเราไม่ได้เบาะหนังในตัวท็อปครับความทนทานเรื่องเบาะเนี่ยก็อาจจะด้อยกว่าหน่อยถึงแม้ว่าจะมีการตกแต่งเสริมราคาขึ้นมาบ้างแต่ผมว่าถ้าคุณเป็นคนไซส์แบบผมเนี่ยนั่งเข้าไปแล้วเนี่ยผมว่าเบาะมันแน่นๆตันๆอาจจะอึดอัดนิดนึงครับแต่สรุปแล้วโดยรวมผมว่าภายในด้านหน้าเนี่ยทำออกมาได้ดีเยี่ยมนะครับเพราะว่ากระจกหน้าฝั่งคนขับเนี่ยนอกจากจะออโต้ทั้งขาขึ้นแล้วก็ยังออโต้ทั้งขาลงด้วยครับและถ้าคุณคิดว่า SUV ราคา 4 ล้านจากเยอรมันอย่างเจ้า GLC เนี่ยพื้นที่เก็บของน่าจะใหญ่กว่าคันนี้ไม่ใช่เลยครับแค่ iPhone เครื่องเดียวเนี่ยใน GLC ก็ใส่ไม่พอแล้วครับแต่ในคันนี้ iPhone Max 1 เครื่อง S10 Plus อีก1เครื่องครับ S10 Plus 2 เครื่องครับแล้วผมแถมตัวส่งสัญญาณให้ด้วยอีกเครื่องหนึ่งครับด้านในเราได้ USB AUX และ 12 โวลต์ตรงกลางเนี่ยเรามีที่วางแก้วไม่มีเขี้ยวล็อกนะครับแต่โชคดีมากๆที่พักแขนก็ค่อนข้างลึกและมี USB ให้ด้วยและฝาลิ้นชักเนี่ยมันไม่ชะลอตัวนะครับระวังเจ็บเข่ากันด้วยภายนอกดูรวมๆก็สวยดีภายในก็ครบทุกฟังก์ชันแล้วสำหรับการขับขี่จะเป็นยังไงบ้างก็ต้องขอบคุณเครื่องเทอร์โบจริงๆนะครับที่ทำให้นิสสันอเมร่าคันนี้เนี่ยทั้งแรงทั้งประหยัดเราลองขับชิลๆเนี่ยในเมืองนอกเมืองเฉลี่ยประมาณ 18-19 โลลิตรความประหยัดพอๆกับพวกรถไฮบริดเลยครับแล้วมันจะอืดเหมือนพวกรถไฮบริดไหมไม่ครับเทอร์โบของคันนี้เนี่ยถูกระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับให้พละกำลัง100 แรงม้าแต่ผมพูดตรงๆนะครับมันแรงกว่าที่ผมคิดไว้เยอะตอนที่ผมเอาขึ้นไปเทสไดรฟ์บนทางด่วนเนี่ยครับผมคิดว่า120-140เนี่ยเผลอเข้าไปง่ายๆเลยฮะและอัตราเร่งก็ถือว่าดีมากๆเพราะว่าแรงบิดสูงสุดมาตั้งแต่ 2,000 รอบเอาง่ายๆเลยนะครับไม่ว่าคุณจะกระทืบคันเร่งตอนไหนมันก็แรงตลอดโดยทั่วไปผมจะบ่นเรื่องเกียร์ CVT แล้วแต่ผมไม่ขอบ่นครับเพราะว่าผมชอบเสียงเครื่องของรถคันนี้มากคือลองเหยียบเข้าไปแล้วเนี่ยรู้สึกสนุกและก็แอบจักรจี้ดีทั้งแรงทั้งประหยัดก็ดีแหละครับแต่คุณอาจจะเคยได้ยินมาว่าช่วงล่างคันนี้แข็งมากๆแน่นอนอยู่แล้วครับคุณจะรู้สึกว่ามันแข็งเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องขับสลับกับรถคันอื่นๆเนี่ยรถเซกเมนต์นี้มันแข็งกว่าอยู่แล้วแหละครับแต่ถ้าคุณเอาอัลเมร่าไปเทียบกับรถเซกเมนต์เดียวกันเองหรือว่าเทียบกับรุ่นที่แล้วเนี่ยช่วงล่างมันดีขึ้นเยอะมากๆเลยครับผมไม่ได้เอาอัลเมร่ารุ่นที่แล้วมารีวิวนะครับเพราะช่วงล่างมันแข็งและเด้งมากๆแต่ในอัลเมร่าเจนนี้เนี่ยครับนอกจากที่จะนิ่งพอสมควรแล้วในความเร็ว120-140แถมยังยัดโค้งสบายๆไม่มีดราม่าแล้วการซับแรงกระแทกจากถนนเนี่ยก็ยังทำได้ดีมากๆด้วยสำหรับเซกเมนต์ก็อย่าเอาไปเทียบอะไรกับแคมรี่แล้วกันครับและในความเร็วทางด่วนเหล่านั้นเนี่ยมันก็ยังเก็บเสียงได้ดีด้วยครับบวกกับเครื่องเสียงที่มีชุดลำโพงอยู่6ตัวเนี่ยทำให้การเดินทางบนรถคันนี้ทางไกลเนี่ยรู้สึกน่าอยู่ขึ้นเยอะมากๆเลยครับแต่ว่าอย่าไปติดกันสาดกันนะครับเพราะว่ามันทำให้เกิดแรงกดอากาศแล้วเสียงลมเนี่ยมันจะเข้ามาในห้องโดยสารได้เยอะขึ้นเอาจริงๆนะครับผมคิดว่ามันเป็นรถที่เหมาะกับการใช้ในเมืองมากๆเพราะว่าพวงมาลัยเนี่ยเบาและสบายมากๆครับคือถ้าคุณต้องทำงานแล้วต้องวนขึ้นตึกเป็น 20-30 ชั้นเนี่ยคุณจะชอบคันนี้มากแน่นอนและในอัลเมร่าคันนี้เนี่ยพวงมาลัยสามารถปรับถ่วงน้ำหนักต่างกันด้วยครับในความเร็วสูงๆเนี่ยมันก็จะหนืดขึ้นให้ความมั่นใจและในความเร็วที่ต่ำเนี่ยมันก็จะลื่นๆให้ขับง่ายๆสบายๆแต่มันก็แลกความแม่นยำของพวงมาลัยคันนี้ออกไปนะครับคืออย่าไปหลงนะครับว่ารถสมัยนี้ช่วงล่างดีขึ้นแรงม้าเยอะขึ้นขับสนุกขึ้นแต่ยังไงอัลเมร่าเนี่ยก็ไม่ใช่รถสปอร์ตนะครับแป้นเบรกของคันนี้เนี่ยจะคอยเตือนคุณเลยครับเพราะว่าการตอบสนองของแป้นเบรกคันนี้ถือว่าแย่เหยียบไปแล้ว 10-15% ยังไม่เจอแรงเบรกเลยต้องกดเข้าไปอีกแล้วแรงเบรกจะค่อยๆออกมาเรื่อยๆแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ารถคันนี้เบรกไม่อยู่นะครับถึงแม้ว่าจะได้ดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังเนี่ย
เอาจริงๆนะฮะความเร็วสูงๆก็ยังเบรกอยู่แต่ว่าฟีลของแป้นเบรกเนี่ยนิสสันเขาจำเป็นต้องปรับปรุงและหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราไม่เคยพูดถึงระบบความปลอดภัยของตัวรถเลยและถ้าจะให้ผมพูดด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นการอ่านตามสเปคชีทครับเพราะว่ารถบางคันถุงลม6ลูกระบบความปลอดภัยทำงานพร้อมกัน9ตัวยังได้แค่ Euro NCAP 3 ดาวเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาไว้ผมรอผลของ Euro NCAP กับ Arches NCAP เนี่ยผมจะเอามาโพสต์ให้ดูนะครับแต่ว่าของ Almera เนี่ยยังไม่ออกแต่ที่เราสามารถสาธิตให้คุณดูได้เลยก็คือเรื่องระบบเรดาร์ต่างๆของ Nissan Almera คันนี้ครับและ Almera เนี่ยก็ยังมี Rear Cross Traffic Alert ที่จะช่วยจุดอับสายตาขณะถอยรถนะครับและในกระจกหูข้างเนี่ยเขายังมี Blind Spot มาให้ด้วยนะครับและถ้าคุณใช้รถในเมืองบ่อยๆแล้วเจอพวกข้ามถนนไม่มองซ้ายมองขวาก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับเพราะว่าคันนี้มี Pre Collision System หรือระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัตินั่นเองครับส่วนช็อตนี้เนี่ยเราไม่ได้จัดฉากนะครับระบบมันทำงานให้จริงๆเดี๋ยวเข้าไป 10-15% เนี่ยยังไม่เจอแรงเบรกเลยขั้นตอนแรกเนี่ยระบบพบว่ารถคันหน้าหยุดกระทันหันจะส่งเสียงเตือนและต่อไปเนี่ยถ้าระบบพบว่าคุณยังไม่เบรกตัวระบบจะทำการเบรกฉุกเฉินให้เดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าครับสำหรับ Nissan Almera ผมก็พอเข้าใจครับว่าทำไมนิสสันเนี่ยยังไม่ยอมเปิดการ์ดออกมาหมดผมขอเดามั่วๆไว้ตอนนี้เลยนะครับว่าใน Minor Change เนี่ยเขามี Adaptive Cruise Control หรือว่าการควบคุมความเร็วแบบแปรผันติดตั้งมาให้แน่นอนสำหรับ Nissan Almera เขาก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ดีกว่าคู่แข่งครับระบบความปลอดภัยแบบเรดาร์ Rear Cross Traffic Alert ชุดเครื่องเสียงเนี่ยก็ดีมากๆนะครับประกอบกับ Infotainment ที่จูนมาอย่างดี Driving Cockpit เขาก็สวยและที่สำคัญที่สุดเลยระบบช่วงล่างเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาแล้วครับและถ้าถามว่าตอนนี้เนี่ยคาร์เนสอยากได้อะไรคาร์เนสอยากให้มันมีตัวท็อปที่สูงกว่านี้ครับเพราะว่าเราอยากให้มันมีเบาะหนังอยากให้มี Cruise Control ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ Adaptive Cruise Control เนี่ยก็ไม่เป็นไรและเทียบกับ City ว่าไงบ้าง Honda เนี่ยเขาได้เชิญผมไปเทส City ภายในวันที่ 23 ถึงวันที่ 24 มกราคมนะครับถ้าได้คำตอบยังไงเนี่ยจะมาบอกและที่สำคัญที่สุดเลยให้ subscribe รอไว้นะครับเพราะว่าเราจะมีวิดีโอ head to head ระหว่าง Almera กับ City แน่นอนขอขอบคุณ Nissan Emperor มากๆนะครับที่สนับสนุนรถให้เรารีวิวในวันนี้อย่าลืม Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารและกดไลค์ให้เราด้วยนะครับถ้าชอบถ้าคุณไม่ชอบคอนเทนต์พวกเราเนี่ยก็สามารถกด Dislike ให้ได้นะครับกด2ทีไปเลยก็ได้ครับอย่ากดทีเดียวสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ